เมืองที่ชื่อว่าฮากุบะน่ารักมากพลาดผิดทางแย่งว่ามันเลยGood morning Hello welcome back to Bottom Welcome back to the Bottom Club everyone ก็ตามที่เราบอกในคลิปได้เลยว่าทริปนี้เราจะพามาเที่ยวญี่ปุ่นแต่ว่าก็คือเราก็จะไม่ได้ถ่ายในโตเกียวอะไรตามนั้นเพราะว่าเราก็รู้ว่ามันก็ทุกคนเกือบทุกคนเนาะก็คงอาจจะเคยได้ไปสักครั้งหรือว่าเคยได้ดูคลิปที่คนพาไปเที่ยวอยู่แล้วสักครั้งก็เลยคิดว่ามันคงไม่มีอะไรใหม่แต่เราจะพาไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นที่ที่ซี่เคยไปกับครอบครัวแล้วชอบมากๆวันนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปเมืองที่ชื่อว่าฮากุบะจังหวัดนากาโนะก็วันนี้ก็ต้องเดินทางกันแบบครึ่งวันไปเลยเพราะว่าต้องต่อรถไฟหลายสายมากแล้วตอนนี้เราก็เพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็จะเดินไปที่สถานีรถไฟซึ่งโรงแรมที่เรานอนที่โทโยมะนี่คือโรงแรมคอมฟอร์ตโฮเทลเนี่ยที่เนี่ยใช่อันนี้เวิร์กนะโอเคอยู่เป็นบัดเจ็ตโฮเทลแล้วก็อยู่แบบ business hotel แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างสถานีรถไฟด้วยห้างไม่พร้อมอะไรกันไปเราต้องเตรียมไปรถไฟแล้วเพราะว่าเราต้องไปขึ้นชินคันเซ็นแล้วก็ต่อยประมาณ2 สาย 2-3 สายเพื่อที่จะไปเมืองฮากุบะก็รอดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็วิธีการจองตั๋วของเราก็เราไม่ได้จองออนไลน์มาไปที่สถานีรถไฟ JR เลยแล้วมันก็จะมีพวกเหมือนแบบ Ticket Office ของ JR แล้วคือเข้าไปเลยแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยเราต้องการจะไปที่นี่แล้วเขาก็จะแบบกดคอมของเขาแล้วเขาก็จะเรียงออกมาให้เลยว่าต้องต่อสายไหนบ้างสายไหนบ้างซึ่งสามารถซื้อกับเขาได้หมดก็คือซื้อทีเดียวเลยทั้งทริปแล้วเขาก็จะให้ตั๋วออกมาหลายๆใบอะไรอย่างเงี้ยมาร์กไว้ก่อนนะว่าด้วยความที่เราซื้อกับ JR มันเป็นบริษัทรถไฟถูกป่ะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะให้มาคือรถไฟทั้งหมดแต่ถ้ามีคนมองว่าบางทีเส้นทางเนี้ยถ้าเป็นคนคว้ามาแล้วขึ้นบัสง่ายกว่าก็คืออาจจะต้องซื้อแยกเองเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อกับบริษัท JR เหมือนที่พวกเราซื้อก็คือจะได้รถไฟทั้งหมดซึ่งก็อาจจะช้ากว่าเร็วกว่าไม่รู้เพราะว่าทางไปฮากุบะมันก็มีทั้งรถไฟแล้วก็บัสซึ่งตอนที่เราค้นเองบนเว็บมันผ่านแอปมันบอกให้ขึ้นบัสแต่พอไปซื้อกับ JR เขาก็ให้ขึ้นรถไฟทั้งหมดซึ่งก็สะดวกดีตรงที่เราก็ไม่ต้องไปซื้อเองแยกอีกทีนึงแต่ก็อาจจะถึงช้ากว่าบัสหรือเปล่าไม่รู้รอเปลี่ยนรถไฟอีกทีหนึ่งเป็นรถไฟแบบรถไฟคันเล็กรออีกประมาณ20 นาทีแล้วก็นั่งต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถึงฮากุบะแล้วสีเข้าน้ำอยู่เดิมมาแล้ว
เช็คอินกันที่ยูชิมารุฮากุบะนี่เป็นครั้งแรกที่มาฮากุบะแล้วก็มาพักที่นี่น่ารักมากน่ารักมากๆจริงๆที่พักคือน่ารักมากเมืองไม่เหมือนญี่ปุ่นนะใช่เมืองไม่เหมือนญี่ปุ่นจริงๆคนที่อยู่อ่ะส่วนมากก็จะเป็นคนออสเตรเลียเว้ยคือแบบถ้าเกิดเห็นต่างชาติขึ้นรถไฟหรือมาทางแนวแบบนากาโนะอะไรอ่ะคือค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนมาลงฮากุบะคนญี่ปุ่นที่นี่ก็คือพูดอังกฤษได้เราจะไปไหนกันไปหาอะไรกินที่ไหนไม่รู้แต่ไปก่อนเพิ่งมารู้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วคือซี่เป็นคนบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่จัดโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะที่เป็น Winter Olympics Winter Olympic เอโคแลนด์มากินข้าวมัดเคยถ่ายทานอาหารเลยอ่ะคือแบบอาหารมาคือแวบแรกในหัวสัญชาตญาณของการกินก่อนเลยไม่ใช่ทำงานอันนี้ไม่ใช่หน้าตาอาหารจริงๆเพราะว่ากินหมดไปแล้วครึ่งนึงแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าอ้าวลืมถ่ายแล้วลืมถ่ายแล้วอ่ะลืมถ่ายแล้วขอโทษเรียบร้อยของกินมาสัญชาตญาณแรกคือหยิบจริงๆกินข้าวเสร็จแล้วใช่แล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับไปที่โรงแรมเพราะว่ามีนัดคุยกับร้านเช่าอุปกรณ์สกีต่างๆเพื่อที่เขาจะพาเราไปฟิตติ้งไปนู่นนี่นั่นจัดการเรื่องยืมของแต่ก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเล่นสกีหรือว่าสโนว์บอร์ดดีเพราะเข่าไม่ค่อยดีจริงเรากำลังจะไปกินข้าวเย็นกันเรากำลังแต่งตัวเตรียมดับในกระแทกอยู่เพราะข้างนอกแบบน่าจะหนาวใช่ไหมประมาณลบเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้โหลดนะยังไม่ได้ลองกดดูว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าทำเมื่อกี้เจ้าของโรงแรมเขาบอกว่ามีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ HND ที่สามารถจะเรียกรถได้ระหว่าง5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มฟรีแต่มันไม่ใช่เหมือนแบบแท็กซี่ที่แบบเราอยากไปไหนเขาพาไปแต่มันมีจุด drop off แต่ละที่อ่ะก็คือถ้าเราไปตรงใกล้สมมติเราจะไปร้านนี้แล้วเราก็ดูว่าจุด drop off ของแอปเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตรงไหนเราก็บอกเขาว่าโอเคเราจะไป drop ตรงนี้นั่นแหละเหมือนรถบัสแต่เราเรียกมารับเราถึงที่ได้ดีอันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลองของเยอะลูกเล็กหรืออะไรเงี้ยก็ลองใช้แอปนี้ได้ลูกแมวชื่ออะไรนะไม่แค่ไปทางเอโคแลนด์มันเชื่อมกันอยู่ดีหรอใช่แต่ไปซ้ายก็ได้เพราะว่ามันจะรวมกันไปซ้ายไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะแต่ว่าสรุปไปผิดทางจ้าหลงคือเราออกเดินมาจากโรงแรมเพื่อมาหาอะไรกินตอนประมาณ6 โมงใช่ปะคือแบบร้านอาหารทุกร้านอาหารคือแน่นไปด้วยคนแบบแน่นมากๆอ่ะคือยืนต่อแถวกันแบบในอากาศ-2อ่ะซึ่งคุณลุงเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าที่เนี่ยส่วนมากต้องจองก่อนหรือไม่ก็ถ้าจะ walk in ต้อง walk in เร็วมากก็คือ walk in ตั้งแต่แบบ6 โมงเย็นหรืออะไรเงี้ยคือทันทีที่ร้านเปิดรอบเย็นก็คือต้อง walk in เลยแล้วก็ถ้าจองอ่ะคือจองในวันเดียวกันไม่ได้สมมติแบบจะไปเย็นนั้นจองบ่ายนั้นไม่ได้ต้องจองข้ามวันแล้วก็คือถ้าทุกคนมาพักอ่ะก็คือให้เจ้าของร้านเขาก็โทรจองให้ได้
อยู่แล้วทุกที่เลยส่วนร้านนี้ที่เรามากินอะชื่อร้านเราไม่รู้ว่าจริงๆมันย่อมาจากอะไรแต่ว่ามันชื่อ BOS แล้วมันขายแบบโอโคโนมิยากิอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นยากิโซบะอะไรอย่างเงี้ยก็คือร้านเนี้ยเขาก็จะแปลกตรงที่ไม่รับจองต้อง walk in อย่างเดียวซึ่งคนคือต้องมาต่อคิวหน้าร้านในอากาศ-2ข้างหน้าอะไรเงี้ยพูดมาแล้วยังพูดมาเลยหมดจะไปเหลือเหรอไม่เคยมีอะไรเหลืออยู่กับเราคือเคลียร์ทุกร้านเคลียร์ทุกโต๊ะทุกจานตั้งใจทำอะไรอยู่เหรอนั่งทบทวนวิชาสโนว์บอร์ดที่เคยเรียนเพราะว่าพอจำได้แบบเบสิกพอจำเทคนิคได้แต่ว่าเหมือนอยากทบทวนให้ชัวร์ว่าแบบที่จำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ซึ่งก็นี่นั่งดูคลิปที่3แล้วตั้งใจเรียนยิ่งกว่าตอนเรียนมหาลัยเช้านี้เรากำลังจะไปสกีกันวันแรกเราตื่นมาทุกคนออกไปหมดแล้ว มีบัส2 รอบในตอน8 โมงกับตอน9 โมงคือรอบ8 โมงก็คือทุกคนไปหมดแล้วเหลือเรา2 คนมีเหรอเราจะเลิกรอบเช้าเราเลิกรอบปกติใช่นี่วันเป็นวันหยุดของคุณเจ้าของโรงแรมเขาก็เลยจะมาสกีก็เลยโชคดีที่มาติดรถมากับเขาด้วยตื่นเต้นไหมวันนี้ต้องแพทแน่ๆเลยเยอะแน่ๆเลยขึ้นมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาของทุกอย่างเอากล้องเอาทุกอย่างฝากไว้ก่อนเผื่อพังเพราะว่าช่วงแรกๆเรายังแบบยืนไม่ได้แล้วมือกันต้องคอยพยุงตัวเองใช่อย่าเพิ่งถืออะไรเลยดีกว่าเดี๋ยวไปลองก่อนแล้วถ้าเกิดพอได้ทรงตัวได้ประมาณนึงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายให้ดู 2 hours later สภาพตอนนี้คือหลังจากไปเล่นมา2 ชั่วโมงเต็มขึ้นสโลปนั่งกระเช้าขึ้นสโลปไปนี่น่าจะประมาณ4 รอบนะหลังจากช่วงแรกที่แบบลองบอร์ดเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแบบไปเทสความรู้สึกก่อนประมาณแบบชั่วโมงแรกพอเริ่มเข้าที่ชั่วโมงหลังก็คือแบบพอเล่นได้ก็คือขึ้นแบบขึ้นกระเช้าไม่หยุดเลยคือเริ่มมันละหลังๆแต่ว่าเหนื่อยมากด้วยความที่แบบพอล้มอ่ะเราก็ใช้แขนในการแบบหยุดไว้ใช่ไหมบวกกับเวลาถือบอร์ดคือบอร์ดมันก็หนักแล้วเราก็ต้องถือเพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องถือก็ได้มันสไลด์ขาเดียวไปก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าพอสไลด์แล้วแบบ1คือช้า2คือขาไม่มีแรงไม่ไปก็เลยถือซึ่งก็กลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มีแรงแขนเหลือแล้วตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงเองเรารู้สึกเหมือนเล่นไปแล้วแบบพลังนี่คือใช้ไปแล้วทั้งวันอ่ะส่วนของนี่ตุยเย่เพราะว่าเขาไม่ทำงานเขาไม่สามารถประสานกันได้แบบเพราะว่านี่เล่นสกีใช่ไหมเพราะพอสกีมันต้องไม่รู้นะเหมือนแบบมันต้องใช้เข่าต้องแบบในการบังคับทิศทางบ้างแล้วเหมือนเข่ามันไม่อไลน์กันคือเหมือนมันแบบสั่งงานไม่ได้ก็เลยตุยเย่ตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วก็ตัดสินใจว่านางจะไปเปลี่ยนเป็นสโนว์บอร์ดเหมือนกันก็เดี๋ยวจะลองไปดูว่าจะเปลี่ยนวันนี้เลยไหมสำคัญมากนะหมวกกันน็อกเนี่ยพอล้มหัวฟาดไปแล้วฟาดไปรอบนึงช่วยชีวิตไปแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้มานะขอให้ทุกคนอยู่สักแบบอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะเพราะว่า2-3 วันแรกมันจะแบบร่างกายมันกำลังปรับตัวฉะนั้น2-3 วันแรกคือมันจะทรมานมากหลังจากนั้นจะสนุกแต่วันนี้อยู่แบบเดียวฉะนั้นเราต้องรีบอัดจะได้ให้คุ้มเงินแพงเกินแม่โรงอาหารที่แพงอยู่นะใช่หรอจานละ1,600 เยนอ่ะ
จะมีซับเวย์ ซับเวย์น่าจะพอๆมั้ย หรอ ดูลองเดินดูซับเวย์ดิเดี๋ยวเราไม่ต้องเยอะสุดท้ายก็ต้องกลับมากินฟู้ดคอร์ทนี่แต่มันดูไม่แย่นะเว้ยชิคเก้นเทอริยากิไข่ออนเซนยมนะเนี่ยหงอยเลยเจ็บระบมไปทั้งตัวเล่นไป2 ชั่วโมงเองเราขึ้นไปแค่คิซี่ขึ้นไป4 รอบใช่ป่ะเคขึ้นไปแค่2 รอบเองอะรอบครึ่งแล้วก็ขากลับอีกรอบนึงอะล้มตรงกลางทางแล้วแบบล้มแล้วล้มอีกจนแบบเจ็บอะก็เลยถอดเดินลงมาเลยเพราะว่าแบบพอไปถึงข้างล่างก็แบบรอไงรอให้ตามลงมาก็ยืนอยู่นานมากหาไม่เจอสุดท้ายต้องใช้วิธีขึ้นกระเช้าเพื่อที่จะมองหาจากข้างบนแล้วก็โอเคกูต้องลงมาอีกรอบสินะไปจัดแว่นไปแล้วทุกคนเพราะว่าไม่ได้อะไรนะคือสโนว์อ่ะมันตกเว้ยสโนว์มันคือสิ่งที่เปียกใช่ไหมแล้วมันเข้าตาแล้วมันก็แบบตามันก็หยีตลอดเวลาแล้วคือยิ่งต่อขนตาคือยิ่งขยี้ตาไม่ได้อ่ะก็เลยจำเป็นต้องซื้อแต่เราก็ซื้อที่แบบถูกๆที่มีในช็อปแต่ว่ามันก็ดีทุกอันนะลุยเดียวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบอร์ดก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นบอร์ดจะเล่นได้หรือเปล่าแต่อยากเล่นมากงั้นเดี๋ยวไปเล่นรอก่อนที่จะหมดวันเก่งมากได้ดูเขา2 รอบเลยไหมดูรอบแรกเขาล้มเลยเก่งมากรอบ2เขาล้ม1 รอบเก่งมากเพราะว่ากำลังจะเข้าโซนที่ไว้โดดก็เลยต้องเบรกกันทันก็เลยเขาถ่ายรอบ2ไว้อ้าวแล้วรอบแรกเขาเล่นดีไม่ถ่ายโอ้ปากแข็งเลยอ่ะตอนนี้เราก็ออกจากลานสกีและเมื่อกี้ก็ออกกันรอบ10 โมงเพราะคิดว่ากลัวเดี๋ยวร้านยืมอุปกรณ์จะปิดเพราะว่าพี่เค้กต้องมาเปลี่ยนเป็นสโนว์บอร์ดตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วกลับมาร้านเดิมที่เรามากันเมื่อวานนี่กำลังเปลี่ยนเป็นสโนว์บอร์ดอยู่เปลี่ยนแล้วจ้าแฮปปี้เลยจ้ะเปลี่ยนแล้วแฮปปี้เลยจ้ะยิ้มแฉ่งหน้าบูดแต่เมื่อวานและตรงสกีพอถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ดีแนะนำสกีดีกว่านะคะหน้าบูดมันตูดเลยอะทั้งวันทั้งคืนเลยอะเนี่ยตอนนี้เดินดุยอยู่จากร้านมีความสุขก็ดีแล้วเมื่อกี้อาบน้ำแล้วแบบถูหลังอะแล้วถูอย่างเงี้ยใช่ปะคือแบบแขนข้างเนี้ยคือไม่มีแรงเลยอะคือแขนเป็นเนี้ยเป็นแบบอาร์มสปาเกตตี้อะเหมือนเอมิเนมเลยอะคือเป็นอาร์มสปาเกตตี้จริงๆอะคือแบบไม่รู้ไปเพราะเล่นหรือเพราะถือบอร์ดด้านเดียวแต่รู้สึกว่าแบบพรุ่งนี้ต้องไหวปะวะ ตัวเท่านี้ตอนนี้ตัวเท่านี้เลยหน้ามันเชื่อเพิ่งทาครีมเสร็จหน้าดำมากโอ้ยเขาขึ้นเร็วมากเลยเขาเนี่ยจริงๆไปนอนแล้วนะวันนี้นอนเร็วสกิปเข้าเย็นแล้วนอนเลยตอนนี้เวลาประมาณ 20:30 ของญี่ปุ่น 18:30 ของไทยคือเป็นการนอนที่เร็วมากยังไม่นอนหรอกจริงๆแล้วก็คือแค่อาจจะนั่งเล่นโทรศัพท์ต่ออีกสัก4 ชั่วโมงวันนี้ทำตลอดแต่ก็นั่นแหละไปนอนแล้ววันนี้Good night Second day of snowboarding, first day of snowboarding for you. ขอบ่นหน่อยเกิดขึ้นเกือบทุกทริปเราหาไม่เจอเว้ย watch เลย